สวัสดีค่ะพบกับสาวเทศเสียงใสในลมฟ้าอากาศกับนัทอาภาผ่องที่พาพรเช่นเคยนะคะเตือนภัยกันก่อนค่ะพรุ่งนี้นะคะใครจะต้องเดินทางไปที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางกันด้วยต้องระวังพายุโซนร้อนแอลวิเนียนะคะซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่มณฑลกวางตุ้งในวันพรุ่งนี้ด้วยความเร็วลมศูนย์กลาง65กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าพายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยนะคะส่วนสภาพอากาศในบ้านเราวันพรุ่งนี้ค่ะร่องมรสุมนะคะพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเข้าสู่พายุโซนร้อนเอวิเนียค่ะรวมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทยตอนล่างนะคะทำให้โดยรวมช่วงนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องทั่วประเทศและก็ต้องระวังฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือนะคะภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกมีฝนตกกระจายตัวประมาณ 60-70% ของพื้นที่ค่ะส่วนพรุ่งนี้กรุงเทพและปริมณฑลภาคกลางภาคใต้อ่าวไทยและภาคใต้อันดามันยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่อยู่แต่ว่าตกไม่ทั่วฟ้าแล้วค่ะประมาณ 40% ของพื้นที่เท่านั้นคลื่นทั้ง2ฝั่งนะคะสูง2เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะไปตรวจสอบรายละเอียดรายภาคกันต่อเลยค่ะภาคเหนือนะคะมีฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งเช่นในเชียงรายพะเยาแล้วก็น่านค่ะขยับไปภาคอีสานนะคะชุ่มฉ่ำแทบทั้งภาค 70% ของพื้นที่โดยมากที่นครพนมแล้วก็มุกดาหารค่ะลงมาดูภาคกลางนะคะมีเมฆมากระวังฝนตกหนักที่ราชบุรีค่ะส่วนภาคตะวันออกนะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง 60% โดยมากที่ชลบุรีแล้วก็จันทบุรีค่ะส่วนภาคใต้อ่าวไทยนะคะมีเมฆมากมีฝนประมาณ 40% มีโอกาสตกหนักที่ชุมพรค่ะส่วนฝั่งอันดามันฝนตกน้อยลงกว่าเมื่อวานในตรังสตูลและกระบี่แต่ยังคงตกหนักที่ภูเก็ตระนองแล้วก็พังงาค่ะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลชุ่มฉ่ำประมาณช่วงบ่ายถึงค่ำ 40% ของพื้นที่ตกไม่ทั่วฟ้าค่ะเข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้คุณผู้ชมควรเลี่ยงนะคะการจอดรถใต้ต้นไม้หรือว่าใกล้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่แบบนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะนอกจากสีรถคันโปรดของคุณผู้ชมอาจจะเป็นรอยเนื่องจากโดนเศษกิ่งไม้ต่างๆที่มักจะปลิวมาในช่วงลมแรงก่อนเกิดฝนแล้วนะคะยังเสี่ยงได้รับอันตรายจากการโดนฟ้าผ่าหรือลมพัดทำให้ต้นไม้เนี่ยหักโค่นมาทับรถคุณเกิดความเสียหายได้เลยเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาร้องไห้ทีหลังนะคะ